ฮ้ยทุกคนวันนี้เรามีประสบการณ์ตรงอยากจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตุ๊กตาไร้ฝนอ่ะไม่ต้องพูดเยอะไปดูผลลัพธ์เลยแทนคือแบบว่าท้องฟ้าแจ่มใสแดดออกแล้วก็ลมดีมากๆซึ่งถ้าใครยังจำได้เมื่อ 28 กันยายนที่ผ่านมานี่เพิ่งทำคอนเทนต์สอนตุ๊กตาไล่ฝนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณภาคอีสานที่เจอกับพายุโนรูแล้วนี่คือแบบว่าตั้งแต่ก่อนพายุโนรูมาจนพายุโนรูมาคือฝนตกหนักทุกวันจนกระทั่งแบบน้ำท่วมคือแบบว่าแล้วนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะกะว่าเอาตุ๊กตาที่แบบสอนทำในคอนเทนต์นั้นเสร็จแล้วก็ลองไปแขวนใต้ต้นไม้หน้าบ้านดูปรากฏว่าตามบรรยากาศที่เห็นเลยคือฟินมากยอมเลยมูสายญี่ปุ่นนี่ของจริงวงเล็บนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้จักรยานในการรับชมถ้าใครอยากลองทำตามดูก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันจะได้ไม่พลาดเรื่องราวมูดีๆแบบนี้